ไม่มีอันนี้ไก่เหรอที่ INFJ ไม่ร้องเรามันก็ตัวหนักอะตายละนี่ ซ้อมอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมไดมอนด์เวลาพี่หยิบทรัพย์มาเป็นตัวเอง กูจะบ้าวันนี้ไม่เสียงมันนอนยังนอนได้ยังพ่อแม่โอ้เพื่อนสุดยอดไปเลยนี่แหละที่ผม